สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำวุ้นมะพร้าวอ่อนค่ะสูตรขนมไทยง่ายๆจะทำทานเองหรือทำเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะเมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะเริ่มจากการผสมผงวุ้นและน้ำมะพร้าวค่ะจะใช้ผงวุ้นแบบนี้นะคะผงวุ้น1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำมะพร้าว600 กรัมจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะแล้วก็พักไว้ให้ผงวุ้นอิ่มน้ำประมาณ 10-15 นาทีค่ะพอครบเวลา15 นาทีก็คนเขาให้เข้ากันค่ะแล้วก็นำไปต้มด้วยไฟอ่อนค่ะระหว่างที่ต้มก็ให้เราคนไปเรื่อยๆนะคะต้มจนกระทั่งน้ำเดือดและผงวุ้นละลายดีค่ะวิธีการดูว่าผงวุ้นละลายดีแล้วหรือยังนะคะก็คือดูที่พายที่เราคนหรือช้อนที่เราใช้คนนะคะถ้าไม่มีผงวุ้นติดเป็นเม็ดๆก็คือละลายดีแล้วค่ะเมื่อน้ำมะพร้าวเดือดและผงวุ้นละลายดีต่อไปแจ็คก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะแจ็คใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปน้ำตาลทรายแจ็คใส่30 กรัมเกลือ2 กรัมค่ะแนะนำว่าให้เพื่อนๆชิมน้ำมะพร้าวของเราก่อนนะคะถ้าหวานมากก็อาจจะลดน้ำตาลลงอีกค่ะหลังจากใส่น้ำตาลทรายและเกลือก็ให้เราคนต่อค่ะแล้วก็ต้มจนกระทั่งน้ำมะพร้าวเดือดค่ะเมื่อต้มจนเดือดแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยค่ะเนื้อมะพร้าวใส่ได้ตามชอบนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะเพราะเราจะใส่ในถ้วยเล็กค่ะจากนั้นก็ต้มต่อจนเดือดค่ะพอเดือดแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะแจ็คใช้เป็นกะทิสดนะคะเพื่อนๆจะใช้กะทิกล่องก็ได้ค่ะหลังจากใส่กะทิลงไปแล้วก็ให้ต้มแค่พอร้อนนะคะแค่ให้เดือดขอบหม้อหรือมีไอความร้อนค่ะถ้าต้มนานจะทำให้กะทิแตกตัวค่ะเสร็จแล้วยกออกจากเตาค่ะแล้วพักเขาไว้ให้คลายร้อนประมาณ10 นาทีหลังจากพักไว้จนคลายร้อนแล้วก็ให้เรานำไปหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะจะใช้เป็นพิมพ์พลาสติกนะคะวันนี้ใช้เป็นรูปหัวใจและรูปดอกไม้ค่ะสูตรนี้จะหยอดได้ทั้งหมดประมาณ80 ถ้วยนะคะหยอดจนครบทุกถ้วยแล้วเราก็จะพักเขาไว้ให้เซ็ตตัวพักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงวุ้นก็เซ็ตตัวแล้วค่ะจากนั้นก็นำออกมารับประทานได้เลยค่ะวิธีการนำออกจากพิมพ์นะคะก็บีบเบาๆค่ะแค่นี้ก็หลุดออกมาง่ายๆแล้วค่ะวุ้นมะพร้าวอ่อนสูตรนี้หวานน้อยนะคะแช่เย็นๆมาทานอร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะวุ้นมะพร้าวเป็นขนมที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะหากเพื่อนๆอยากลองทำขนมหรืออยากหารายได้ก็ลองทำวุ้นมะพร้าวสูตรนี้ดูนะคะอีกทั้งยังเป็นขนมที่ต้นทุนต่ำวัตถุดิบก็หาง่ายลองนำไปใส่แพ็กเกจสวยๆหรูๆก็เพิ่มมูลค่าได้แล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ